คนจนคนรวยบทคนสวยดูแพงแกล้งแสดงกันไปแต่สุดท้ายก็ต้องจบไม่มีใครรู้หรอกเราไม่มีทางรู้หรอกว่าอนาคตจะมันหน้าตาเป็นอย่างไรพรุ่งนี้จะมืดดับจากที่มีชีวิตอยู่เราไม่มีทางรู้ว่าลมหายใจจะหมดไปเมื่อไรเราเกิดมาเป็นคนจะสับสนอะไรบางคนยังมีไฟแต่ไม่กล้าที่จะทำแต่ที่มันรุนแรงจะไปสู้อะไรกับดวงไฟในใจที่เดินด้านไม่มีดา